นะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทะเลแหวกอันนี้เสียดายน้ำเยอะเลยไม่เห็นทรายที่เราจะเดินไปนะครับแต่โชคดีว่าที่น้ำไม่เยอะเกินไปไม่น้อยก็มองดีๆจะเห็นทรายน้ำประมาณหัวเข่านี่ครับทะเลแหวกทะเลแหวกเป็นทางเดินนะครับเข็มป่ะเข็มป่ะปกติตรงนี้นะครับถ้าน้ำลงมันจะเห็นทรายนะครับทางเดินน้ำใสมากก็จะเห็นนะครับเห็นทรายชูใต้น้ำนะครับถ้าน้ำลงก็จะเห็นทรายมันจะเป็นทางเดินไปอีกหนึ่งเกาะจากเกาะนี้เดินไปเกาะนี้นะครับ